ไม่ท่านกับเครื่องซักผ้าได้ไงหนูซักผ้าอยู่ เจองู ตกใจวิ่งหนีออกมาชีเคยได้ยินแต่คนยกตู้เย็นหนีไฟไหม้มหัศจรรย์แห่งอะดรีนาลีนคุณเกาเข้าบ้านไปเถอะเดี๋ยวหนูหาทางของหนูเอง มันเป็นหน้าที่หนู ให้เราจัดการเถอะเมทัลคุณเกาอย่า มันอันตราย อย่าเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อหนู1418เบอร์โทรปอเต็กตึงที่จะมีบริการช่วยจับงูตามบ้านด้วยฮัลโหลสวัสดีครับครับงูเข้าบ้านครับใช่พี่น่าจะเลื้อยเข้ามาครับไม่น่าเชื่อใช่ครับนี่สินะ การเติบโต